จังหวัดน่านดินแดนภูเขาสูงติดชายแดนประเทศลาวเป็นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่และหลากหลายที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยผู้คนในพื้นที่นี้ดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรและเก็บของป่ามาหลายชั่วอายุคนโดยมีไฟเป็นเครื่องมือสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างไรก็ตามรายงานจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าการใช้ไฟเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์เป็นสาเหตุหลักของไฟป่าในประเทศไทยไฟที่ขาดการควบคุมสามารถลุกลามสร้างความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมในบริเวณใกล้เคียงและยังส่งผลกระทบไปถึงพื้นที่อื่นๆที่ห่างไกลออกไปการใช้ไฟถือเป็นส่วนสำคัญของวิถีชีวิตชุมชนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงในจังหวัดน่านชาวบ้านใช้ไฟเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกกำจัดเศษวัสดุจากการเกษตรตลอดจนกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชอย่างไรก็ตามแม้จะมีมาตรการป้องกันไฟในรูปแบบต่างๆแต่ความรู้และศักยภาพที่แตกต่างกันของแต่ละชุมชนอาจทำให้ไฟลุกลามเกินควบคุมและกลายเป็นไฟป่าโดยไม่ตั้งใจโครงการของรีคอปมุ่งเน้นการทำงานร่วมกับชุมชนในการทำแผนการจัดการไฟตั้งแต่การทบทวนประวัติการเกิดไฟในอดีตการลดความเสี่ยงการเตรียมความพร้อมการปฏิบัติเมื่อเกิดไฟและการฟื้นฟูพื้นที่หลังเกิดไฟโดยแผนเหล่านี้ต่อยอดจากแนวทางปฏิบัติในการจัดการไฟที่มีอยู่เดิมของชุมชนแล้วนำหลักวิทยาศาสตร์มาเสริมเพิ่มเติมในปีที่ผ่านมาชุมชนเป้าหมายทั้ง4แห่งที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าสูงได้จัดทำแผนการจัดการไฟตามบริบทชุมชนของตนเองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยครอบคลุมถึงการพัฒนาศักยภาพเรื่องความปลอดภัยในการควบคุมและดับไฟมีการฝึกปฏิบัติการเผาตามกำหนดโดยใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนในการประเมินช่วงเวลาที่เหมาะสมและรูปแบบการเผาเพื่อลดควันและความเสี่ยงจากไฟแผนการจัดการไฟยังรวมถึงการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานการลาดตระเวนและการตั้งจุดเฝ้าระวังและในส่วนของการดับไฟก็มีการฝึกทบทวนกลไกการทำงานร่วมกันตั้งแต่การแจ้งเหตุการรวมพลการดับไฟการรายงานผลเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีแผนในการพัฒนาคู่มือการเผาตามกำหนดร่วมกับศูนย์วิจัยป่าไม้คณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อให้ชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่นใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างถูกต้องและปลอดภัยรวมถึงเพื่อสนับสนุนการพัฒนานโยบายการเผาตามกำหนดของประเทศไทยอีกด้วยคือเดิมทีไม่สนใจว่าป่ามันคืออยู่ตรงไหนแต่ณปัจจุบันเนี่ยทุกคนรู้เลยว่าโอเคคือขอบไร่ขอบสวนของเราเนี่ยคือเป็นป่าแล้วก็เผาเฉพาะในสวนแล้วก็เผาอย่างมีการควบคุมก็คือหนึ่งก็คือแผนใช่ไหมฮะแผนสำคัญมากเพราะว่าแผนเนี่ยจะมีระยะเวลาวันเวลาว่าจากเดือนไหนถึงตรงไหนแล้วก็มาแยกเรื่องของพืชด้วยว่าในชุมชนเราเนี่ยมีกี่พืชที่เราจะต้องเผาก่อนกลางหรือหลังเสริมไปถึงเรื่องของอุปกรณ์ใช่ไหมฮะอันนี้คืออุปกรณ์ตัวช่วยให้กับชุมชนถ้าเมื่อก่อนนี่เราต้องใช้คนเยอะแต่ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปใช้เยอะขนาดนั้นเพราะมีตัวอุปกรณ์ช่วยแล้วก็มันจะปลอดภัยกับชีวิตมากขึ้นทุกภาคส่วนตอนนี้เริ่มมองเห็นว่าโอเคคนอยู่กับป่าเนี่ยจะต้องเสริมในสิ่งที่ชุมชนมีอยู่ในชุมชนเนี่ยให้กลับมาใช้ประโยชน์ในสังคมตัวเองให้ดีขึ้นอันนี้ครับสำคัญที่สุดก็คือชีวิตประจำวันบ้านเราเนาะถ้าไม่มีน้ำเราอยู่กับป่ากับน้ำก็รีคอปเข้ามาก็ดีนะคะทางชุมชนอย่างเช่นไม่รู้ว่าจะปรึกษาหน่วยงานไหนอย่างเงี้ยทางรีคอปพาเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาช่วยในจุดนี้นะคะผลดีก็คือมันไม่ลามเข้าในป่าชุมชนอย่างนี้ค่ะในที่แหล่งน้ำดื่มด้วยค่ะด้วยที่งบประมาณกำลังคนของเรามีเท่าเดิมแต่พื้นที่ในการทำหน้าที่ของเรารับผิดชอบเนี่ยเพิ่มเป็น4 เท่าตัวจาก 250,000 มาเป็น1 ล้านไร่อันนี้คือความท้าทายอย่างยิ่งสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือการทำงานกับทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักเลยนะครับการมีหน่วยงานอย่างรีคอปเข้ามาทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมในการทำงานของหน่วยงานเรากับชุมชนเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นมีการทำงานไปในทิศทางเดียวกันก็สังเกตได้เลยว่าชุมชนเขามีแผนการจัดการเรื่องของไฟป่าหมอกควันในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็สถิติที่เราเห็นในตัวเลขนะที่เราดูได้เนี่ยก็คือเรื่องของการจัดความร้อนในพื้นที่เนี่ยมันลดลงแล้วก็สถานการณ์หมอกควันนะครับคลี่คลายลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การเผาตามกำหนด
สังเกตใช้ว่า prescribed burning คือการเผาตามกำหนดเวลาเผาตามกำหนดสถานการณ์ที่เราเป็นคนควบคุมเผาตามกำหนดเป้าหมายพื้นที่เป้าหมายที่เราควบคุมการเผาตามกำหนดไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะสามารถเผาได้เลยเราต้องมีการมองปัจจัยสำคัญ3ตัวที่เป็นปัจจัยที่ควบคุมเรื่องของพฤติกรรมของไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศเชื้อเพลิงแล้วก็ภูมิประเทศซึ่งแตกต่างจากการเกิดไฟป่าหรือการเกิดจากการเผาโดยขาดเจตนาหรือการเผาโดยไม่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นไฟอาจจะลุกลามเร็วหรือช้าก็ได้จะลุกลามกระเด็นข้ามแนวกันไฟไปได้ทำให้เกิดไฟไหม้รุนแรงขึ้นผมเชื่อว่าชุมชนเขามีความตั้งใจดีในการที่จะบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่เขาเพราะนั่นคือแหล่งหากินแหล่งทำมากินของเขาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขาเป็นตู้กับข้าวของเขาคนตราบใดที่เขาเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้เหล่านั้นแล้วเขารู้สึกว่าเขามีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยดูแลได้ผมว่าเขาจะช่วยทำงานอย่างเต็มที่เพราะนั่นคืออนาคตของเขาตัวโครงการจัดการไฟโดยชุมชนเป็นฐานก็คือมีหัวใจอยู่ที่การให้ความสำคัญกับชุมชนกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกขั้นตอนของการจัดการไฟนอกจากนั้นเองก็คือมีเรื่องของการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็การใช้เครื่องมือเทคโนโลยีมาร่วมตัดสินใจทั้งเรื่องของตัวการออกแบบนะคะว่าเราจะมีแผนการจัดการไฟอย่างไรแล้วก็มีเรื่องของการติดตามผลเพราะว่าปัญหาในการจัดการพื้นที่ที่มีพื้นที่กว้างใหญ่เนี่ยสำคัญที่คนในท้องถิ่นจะต้องเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจดังนั้นเนี่ยคือการที่จะให้ทั้งเรื่องของอำนาจนะคะแล้วก็เรื่องของงบประมาณเนี่ยจะเป็นหัวใจในส่วนนี้ที่รัฐบาลสามารถที่จะสนับสนุนได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆค่ะโดยหวังว่าตัวกระบวนการนี้ค่ะจะสามารถทำให้เรื่องของตัวการจัดการไฟโดยชุมชนเป็นฐานเนี่ยจะได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็มีการขยายผลออกไปในพื้นที่ต่างๆได้มากขึ้นค่ะ